โอ้สิแม่นด้วยเด้ใครที่ติดตามเจ้าให้โชคให้มานทุกคนเอาใครติดตามเจ้าให้โชคให้มานวันนี้เอาถ่ายรูปไปบาดนี้ตาดีได้ตาลายเสียที่ตามอยู่ทั้งคู่สุดท้ายของมันยิ่งที่มันตามเห็นพระบาทเขามาตามสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่เพจบุษบาสตูดิโอครับวันเสาร์ที่28กันยายน2567ครับหามาเบิ่งเรือพญานาคิริตครับอันนี้วัดจอมแจ้งครับบรรยากาศอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครครับนั่นเรานะที่ว่านั่นนะ3%ปีหน้าน้องสบายไปกินต้มไข่เอาท่านต้มปลาเอาท่านไว้คนไปยาวเลยเจ้าน้าเจ้าขอเลยพาลงไปแรกกินเก่าหันรอบเลยบอกนั่นนึงบอกนั่นนึงแล้วต้องไปซ้อมเพื่อนหมูมากกว่าเลยน้ำลงกองมาลามได้หรอมันเรื่องของน้ำเลยช่วง4 โมงไป5 โมงนี่โอ้กูค้างหมดกูอยากซ้อมเพื่อนปัญหา5 โมงครึ่งอะไรอะไรนี่ผสมซีผสมซีเพื่อนไอ้ตัวซ้ำมันเบิดซีจะยกแค่ผมเบิดเลยยกไปยกมาเลยบอกทำไมซ้ำซีจะนักเกล้อนเพื่อนเอาไปถอดกระป๋องใหม่ใส่เต๊กมันก็มาเบิดเลยเนาะแคมป์นี่บุษบาสเตอริโอนี่เห็นป่ะนี่บุษบานี่งามโอ้ได้จังว่าซับสนุนสักเก็บบุษบาใส่นี่งามเลยสนามสกุลเนาะ12 13ได้นี่มูลค่าขนาดนี้จากกันช่วง2 เมตรทั้งท้าย2 เมตรทั้งท้ายเนี่ยโอ้ย2 เมตรทั้งท้ายนี่มูลค่าขนาดนี้โมเดลสไลด์ตัวหนึ่งความยาวยังเท่าเดิมอยู่แล้วความยาวยังเท่าเดิมสนามอุบลคอนเสียบปีนี้แต่ยังแข่งได้ที่เก่าเพราะว่ามันฮักมงคอต่อระหว่างมันคอนกับไอ้คอนกับไอ้ซะดูงูกะยังเหมือนเดิมแข็งกว่าเดิมอีกวะคือมันยังอยู่12 เมตรนี่นับจุกจากมองฮักไปนี่ยัง12 เมตรคอนนี่นะส่วนนี่ไปหาหัวเลยเป็นคอนยัง12 เมตรคือเรือ24 เมตรความยาวของเรือ24 เมตร 65 เซนนี่นะความยาวของท้องมันเกินครึ่งสาเหตุที่มันแล่นเลยเพราะว่ามันตัวท้องเก่ามันดีตัวท้องเก่ามันดีครับไอเสียบไม้ซักลายถ้าเขาเบิ่งเพลินๆก็บริเห็นนะหอยฮักนะบริเห็นหอยต่อเลยนะมาเมื่อคืนนี้ยังหาบ่เห็นอยู่นะพี่เบิ่งอยู่ดิไม่เท่าน้อยเลยพอห้าวคูดำนี่ห้างตายไม่ขี้ไล่แต่พอมันเป็นไม้เท่าน้อยไม่เก๋เรื่องตานี่กระปูดกระปีกอยู่จันทาวนี่เพราะว่าข่อยยังบริเกิดตอนเราไม้นี่เป็นไม้ยังครับเปียไม่แค้นหินนี่แหละไม่จะเคียนหินนี่แหละเอามาเลยมันเป็นเหืออยู่บ่เขาจะว่าปลายที่น้อยพอห้าวคูนี่เลยแต่ตอนนั้นเรา60ระหว่างกันแล้ว80แล้ว80อีกจังมันมาเกิดแต่ว่าเรามาเกิดเป็นชู้กับหมดยักษ์ไม่เห็นมาเป็นประสานงานต่อจักนั่งหน่อยเป็นยังหลายคอนมันนับแต่มองมันฮักไปวัดพี่วัดนี้นั่งรถไม่เก๋ไม่นั่งรถไม่ถึงแล้วปะคือว่านั่งแข่งได้สบายคอนเสียบเมื่อไปคนอันเมื่ออุบลนะวันที่5 มึงเก่งเดี๋ยววันที่12 13ไปคน16 17บ้านคนงาม26 27ท่าตูมสุรินทร์นี่2 ลำนี่ไปท่าตูมปลายเดือน30กับ45ไปเป็นคู่เลยบาดนี้บัดนี้คือแข่งเซตท่าตูมเย็นวันที่27ข่อยต้องลากเรือขึ้นมา
มาให้ท่านแข่ง28อยู่ทางเขาบ้านคำประมง โอ้ คือหลักเนี่ยมาต้องมาจอดแข่งสิก่อนเลยๆยัง จัง มา ครับ เอา มา งั้นแล้วก็อย่าปิด ปิดที่สนาม ลกหน้าฟังอย่าเลย ปีนี้นี่เลขนะตาดีได้ตาไล่ แม่น เสีย วะโอ้แม่นเนาะมือฮือเล็กออก อาจารย์จงมันแล้วบอกตาจ้อยมาแล้ว แล้วบอกว่าไอ้เลขงวดนี้อยู่ในเฮือลำนี้แต่น้ำแดงตัวข่อยนั้นลงไปอยู่ใจพุ่น อยู่ใต้ น้ำแดงอยู่สาราใต้พุ่น โอ้ไปอยู่พุ่น มันยังอัน เบิ่งฮอด แท เลข น ไป แทนแท เบิ่งฮอดเลขไป อ้าว โอ้สิแม่นด้วยเด้อ ท่านใครที่ติดตามเจ้าให้โชคให้มารทุกคนเอาท่านใครที่ตามเจ้าให้โชคให้มารวันนี้ เอาถ่ายรูปไปบาดนี้ ตาดีได้ตาลายเสีย วันนี้เพิ่นให้เรียกได้ครับนี่ วันนี้ อันนี้เป็นห้อยต ห้อยที่ตำข่างสะพาน ำตำผางสะพาน ตั้งบคัดให้เกียงนี่เอาไว้ โอ้แบบนี้เลย บัตรแผลนี่คือเฮาลดลงนี่เลยเห็นว่านักเลงตะกี้โอ้ยไปกินเหล้าวันนั้นวันนี้มีแต่ห้อยแป้วหน้าตาป่าเราส้มเป็นเสือบ่ได้แท้เมาแล้วล้มใส่ลักหัว เมาแล้วล้มใส่ลักหัวแล้วแตก โอ้แต่ว่าตำอยู่พี่ทั้งพุ่นเลยฮะ เพื่อนพวกข่าวเขาเอาไปมันไปออกมั่วนะ อืม ว่าบางไฟตำได้ท่ายนั่นนี่บริเวณที่มันตำอยู่ทั้งคู่สุดท้ายของมันยิ่งที่ มันตำนะเห็นว่าบาดเขามาตำบัดนี้มันยิ่งระยะพายมันเป็นจังหวะเฮิมเวลาบ่ฮอด10 วิอย่าพายปุ๊บมันก็ดูดเข้าเต้าหมอตุบเลยดีที่บ่เป็นทางคนตกใจนะมันยิ่งตกใจระยะพายเลย สีเอาเป็นสียางมาเนี่ยคือเก่าแล้วโซ่เนื้อไหม แม่นครับว่าคอยว่าเห็ดตัวนี้โชว์ไว้เอาไว้ให้ลูกให้ร้านเบิ่งนะแล้วก็ปีหน้าสิเห็ด30ลำไหน โอ้แสดงว่าลำนี้คือ เก็บปี67ปีสุดท้ายแล้ว แข่งปีนี้เลยจะเก็บบางทีก็อาจจะเอาล้มกับสนามบ้านเจ้าของคือเอาพ่อพญาเพิ่นลงเล่นน้ำแค่นั้นนะเวลาออกเป็นทรายก็สิเอาลำใหม่ออก เสียบ ไป เป็น30ลำใหม่เลย แม่นครับ เป็นเสียบมาเลย แต่ถ้าพี่น้องทั้งอุบลเขาจะมาเศร้าไปล้มคอนเสียบกะเอาไปที่ก่อนถ้า10,000นึงนี่เอาไปสนามละ10,000นี่เอาไปได้ เซลก็เป็นล้ำนาคีริตล้ำเดิมตั้งแต่พูดในสมัยนะพูดไม่เดิมอยู่ ตั้งแต่ผมก็ยังบริเกิดนะมันมีเลือด40อยู่ละครเพิ่นให้ไปละไม่เห็นยังบ่ได้ บ่ ขอยังฟ้าเลือด12 เซลอุปกรณ์ก็เท่ามีครบ ก็ยังบ่ครบอยู่บางส่วน บางส่วน หมอลำตั้งใหม่ครับ หมอลำตั้งใหม่ หมอลำตั้งใหม่มันก็ยังบ่มีรถบัสรถเพียงเนาะมันก็ต้องได้รถทัวร์รถเพียงไปหั่นน่ะ สงสัยบ่ได้ผิด ปักเร็วๆ สงสัยบ่ผิดเครื่องนี่เฮาผิดเอาได้บ่ดิ ผิดตัวนี้ฮะ ง่ายขึ้น ก็12 13คนกับผิดเลย บ่โอ้ยังบ่ได้มีอุปกรณ์อย่าง เมื่อวานนี่แห้งยันพ่อเจ้าดิ บ่ พ่อจะมาสู่พันวานนี่แล้วพอดีเลย พอดี สุดนายกอ้วนคน นี่แต่โวยแห้งสุดสอดห่อเลยเมื่อวานนี่นะ โอ้แสดงว่าต้องแล้วก่อนวันที่5แสดงวันที่3นี่ก็สิแล้วละวันที่4เดินทางเนาะ วันที่4ก็ข่อยน่าเอาลงล้อม ลงร้องโอ้ เจ้ากัน โอ้ได้ มาก็ได้วันที่4 โอ้ได้ใส่ซูซีบมา บ่มาก็ผ่าคล้องไว้เพราะได้มัดใส่หัวงา